ถ้าถามเชื่อว่าวิทยาศาสตร์คืออะไรเชื่อคงตอบว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องของทุกอย่างบนโลกใบนี้ในเวอร์ชั่นที่เราเข้าใจมากที่สุดณเวลานั้นค่ะหมายความว่ายังไงหมายความว่าทุกเรื่องในหลักการของทางวิทยาศาสตร์นะคะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องที่สุดตลอดกาลแต่เป็นเรื่องในเวอร์ชั่นที่เราเข้าใจมากที่สุดณเวลานั้นรอเวลาที่จะมีใครสักคนนะคะค้นพบอะไรบางอย่างหรือทฤษฎีใหม่ๆเพื่อเข้าใจเรื่องนั้นเพิ่มเติมขึ้นไปอีกค่ะบางเรื่องอาจจะเติมเต็มส่วนที่เรามองข้ามไปบางเรื่องอาจจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราไปโดยสิ้นเชิงสมมุตินะคะว่าทุกๆคนเนี่ยคือนักวิทยาศาสตร์แล้วก็ทุกคนก็ศึกษาจนรู้พื้นฐานของทั้งหมดของโลกใบนี้แล้วพื้นฐานนะคะเรื่องพื้นฐานของทั้งหมดของโลกใบนี้แล้วเราก็เขียนกฎที่เรียกกันว่ากฎของฟิสิกส์ขึ้นมาค่ะกฎนี้นะคะจะเป็นกฎที่ใช้อธิบายทุกอย่างในโลกใบนี้ได้ค่ะทุกคนก็คิดว่ากฎนี้นี่แหละที่เป็นกฎที่ครอบคลุมที่สุดแล้วทุกคนagree ตรงกันแล้วนะคะแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งทุกคนเกิดนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะแต่เรายังไม่เคยศึกษาอะไรที่เล็กลงไปกว่าระดับโมเลกุลเลยและปรากฏว่าพอลองศึกษาเข้าไปดูแล้วอ้าวกฎของฟิสิกส์ที่ทุกคนเข้าใจคิดว่าอธิบายได้ทุกอย่างกลับใช้อธิบายอะไรก็ตามในโลกขนาดเล็กจิ๋วไม่ได้เลยมีแต่อะไรที่ไม่ make sense เต็มไปหมดแถมยังเต็มไปด้วยปรากฏการณ์ที่เราอธิบายอะไรไม่ได้เลยอีกต่างหากเหนือความเข้าใจของเราไปเยอะมากๆกลายเป็นว่าฟิสิกส์ที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะกลับใช้ในโลกที่มีขนาดเล็กระดับอะตอมไม่ได้เลยค่ะฟังดูแปลกและน่ากลัวใช่ไหมคะถ้าหมายถึงสิ่งที่มันเล็กกว่าอะตอมมันแปลว่ามันก็เป็นพื้นฐานของเราสิเอาแล้วทำไมมันใช้ความเข้าใจเดิมที่เรามีไม่ได้ล่ะอ้าวไม่สามารถใช้ได้ทุกที่หรอความเข้าใจของพวกเราแล้วก็ไม่ได้สามารถใช้ได้ทุกระดับขนาดหรอแต่ว่ามันคืออะไรโลกของควอนตัมที่ว่านี้โลกของสิ่งที่เล็กกว่าอะตอมทำไมมีโลกอะไรที่ซ่อนอยู่ในโลกของเราอีกเหรอปริศนาเต็มไปหมดเลยค่ะวันนี้อยู่กับเชอร์นะคะใน The Wisdom ด้อมของคนชอบวิทย์เชอร์จะพาทุกคนเข้าสู่โลกของควอนตัมมิติแห่งความจิ๋วที่เปลี่ยนทฤษฎีทางฟิสิกส์ไปตลอดกาลค่ะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าควอนตัมในภาพยนตร์หลายๆเรื่องนะคะซึ่งเป็นคำที่นักวิทยาศาสตร์นะคะเรียกว่าเป็นโลกไซส์ระดับอะตอมเราก็เรียกกันว่าควอนตัมนี่แหละค่ะความแปลกประหลาดของโลกของควอนตัมก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติในโลกที่เราคุ้นเคยเนี่ยแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงในโลกของควอนตัมค่ะสิ่งที่ดูจะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติในโลกของเรากลับกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปได้จริงในโลกของควอนตัมซึ่งมันทำงานอย่างไรเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆมากที่สุดสัญญาว่าจะไม่งงค่ะถึงแม้ว่ามันจะงงหน่อยๆก็ตามแต่มันจะไม่งงค่ะ มีหลายอย่างมากเลยนะคะที่เป็นปรากฏการณ์ที่พิลึกพิลั่นมากๆในโลกของควอนตัมทำเอาเหล่านักวิทยาศาสตร์หลายๆคนนะคะที่ศึกษาเรื่องฟิสิกส์กันมานานเนี่ยงงกันไปหมดสิ่งที่เราเชื่อกันมาโดยตลอดอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมันไม่เห็นเป็นไปตามนั้นเลยมันทำให้หลักการต่างๆที่เราศึกษาหรือเข้าใจหรือทดลองกันมาอย่างยาวนานเนี่ยไม่สามารถใช้ได้เลยนะคะในโลกของระดับควอนตัมค่ะจึงทำให้เกิดศาสตร์ที่เรียกว่าฟิสิกส์ควอนตัมขึ้นมานั่นเองค่ะเพื่อศึกษาธรรมชาติของโลกใบจิ๋วนี้โดยเฉพาะโลกของควอนตัมเล็กขนาดไหนกันนะเดี๋ยวก่อนจะไปเล่าความน่าสนใจของโลกของควอนตัมต่อเนี่ยเชออยากจะให้ทุกคนเห็นภาพก่อนนะคะว่าเรากำลังพูดถึงความเล็กระดับสเกลไหนขนาดของปลายเข็มอยู่ที่ 0.42 มิลลิเมตรหรือประมาณ 420,000 นาโนเมตรขนาดของเซลล์เม็ดเลือดแดงอยู่ที่ 5,000 นาโนเมตรขนาดของเทคโนโลยีผลิตชิปเซตคอมพิวเตอร์อยู่ที่ 3 นาโนเมตรขนาดของอะตอมอยู่ที่ 0.1 ถึง 0.5 นาโนเมตรโน้ตเอาไว้นิดนึงนะคะว่าตามหลักการแล้วกฎของฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยเกิดขึ้นได้ในทุกระดับทุกสเกลนะคะแต่เราจะเริ่มเห็นผลมากที่สุดเมื่อเข้าใกล้ไซส์ระดับนาโนเมตรหรือไซส์ของอะตอมนั่นเองเพราะว่าตัวเราก็ประกอบจากอะตอมแปลว่าจริงๆมันก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แค่เรามองไม่เห็นยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะคะว่าฟิสิกส์ที่โลกของเราเข้าใจเนี่ยแตกต่างจากโลกของฟิสิกส์ควอนตัมมากขนาดไหนโลกแบบที่เราอยู่กันในตอนนี้นะคะสิ่งของใดๆก็ตามจะมีตำแหน่งของมันอยู่ตลอดเวลาอย่างมือถือที่เชอถืออยู่นะตอนนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้อย่างเดียวว่ามือถือเครื่องนี้จะอยู่ในมือเชอเท่านั้นในช่วงเวลาเดียวกันในตอนนี้มันอยู่ตรงนี้เท่านั้นแต่ในโลกของควอนตัมมือถือของเชอสามารถอยู่ได้2ตำแหน่งพร้อมๆกัน
unbelievable เกิดอะไรขึ้นมันเป็นไปได้หรอที่แบบอยู่ตรงนี้และอยู่ตรงนี้พร้อมกันในเวลาเดียวกันไม่มันต้องอยู่ตรงนี้สิคิดว่าหลายๆคนที่ชอบอ่านหรือว่าติดตามเรื่องวิทยาศาสตร์นะคะน่าจะเคยได้ยินเรื่องนี้กันมาไม่มากก็น้อยแล้วแต่วันนี้เชอจะเล่าให้ฟังค่ะว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรซึ่งเชอจะขอเริ่มเล่าจากเรื่องนี้ก่อนเลยเรื่องของ superposition ค่ะสมมุติเชออยากหมุนตัวไปทางซ้ายเชอทำได้สมมุติเชออยากจะลองหมุนตัวไปทางขวาเชอก็ทำได้แต่ถ้าสมมุติว่าเชออยากลองหมุนและซ้ายขวาพร้อมกันสามารถอยู่ไม่ได้มันทำไม่ได้มันจะหมุนยังไงให้อยู่ซ้ายและขวาพร้อมกันมันต้องอย่างใดอย่างหนึ่งสิสิ่งนี้ค่อนข้างเป็นสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ของพวกเราพอสมควรเลยแต่เชอพอที่จะอธิบายได้โดยใช้หลักการทดลองอันหนึ่งค่ะโดยปรากฏการณ์นี้เรียกว่า superposition นะคะหรือหลักการซ้อนทับค่ะในปี 1935 นะคะนักฟิสิกส์ชาวออสเตรียท่านหนึ่งนามว่า Erwin Schrödinger ได้สร้างหลักการทดลองความคิดขึ้นมา1อันค่ะซึ่งภายหลังกลายเป็นทฤษฎีที่อธิบายหลักการของ superposition ได้นั่นเองค่ะเคลมก่อนนะคะว่าทฤษฎีนี้เป็นการจำลองทางความคิดหรือ thought experiments ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อการทดลองเพื่ออธิบายให้เห็นภาพอย่างเดียวนะคะไม่ได้มีการทดลองที่เกิดขึ้นจริงๆค่ะในการทดลองนี้นะคะคุณเชอโรดิงเจอร์ได้นำกล่องมา1ใบมาบรรจุธาตุกัมมันตรังสีที่มีสิทธิ์สลายตัวอยู่ที่ 50% ใส่เอาไว้ในกล่องพร้อมกับเครื่องตรวจจับกัมมันตรังสีซึ่งหากเครื่องตรวจจับนะคะจับเจอว่ามีกัมมันตรังสีสลายตัวก็จะมีกลไกที่ทุบแก้วที่ใส่ยาพิษไว้ค่ะและเขาก็นำแมวใส่ลงไปในกล่องซึ่งไอตัวยาพิษนี้ก็อยู่ในกล่องด้วยนะคะและเขาก็นำแมวใส่เข้าไปในกล่องพร้อมกับปิดฝาให้สนิทมาลองคิดตามกันเล่นๆนะคะช้าๆใจเย็นๆสมมุติเราปล่อยกล่องทิ้งไว้1 ชั่วโมงแล้วเพื่อนๆคิดว่าสถานะของน้องแมวในกล่องตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างถ้าเรามาลองไล่ตามตัวแปรที่เรามีอยู่ในกล่องนะคะสถานะของน้องแมวตอนนี้ก็จะขึ้นอยู่กับธาตุกัมมันตรังสีถูกไหมคะก็ตีความได้ว่าความเป็นไปได้ที่1ถ้ากัมมันตรังสีสลายตัวเครื่องตรวจจับก็จะตรวจเจอแล้วเครื่องที่ตั้งกลไกไว้ก็จะทำงานส่งผลให้ขวดแก้วที่ใส่ยาพิษเอาไว้แตกสารพิษก็จะกระจายเต็มกล่องน้องแมวก็จะตึงความเป็นไปได้ที่2นะคะถ้ากัมมันตรังสีไม่สลายตัวกลไกก็จะไม่ทำงานก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นและน้องแมวก็จะสบายดีตาแป๋วอยู่ในกล่อง disclaimer นะคะอีก1 รอบการทดลองนี้ไม่เคยเกิดขึ้นจริงนะคะเกิดแค่ในหัวหรือความคิดของคุณเชอร์โลดิงเจอร์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นน้องเหมียวของเชอร์โลดิงเจอร์ยังคงสบายดีอยู่ใช่ไหมคะคุณเชอร์โลดิงเจอร์ทางฟิสิกส์แล้วนะคะเราเรียกสถานะของน้องแมวก่อนที่เราจะเปิดกล่องออกมารู้ว่าตุยหรือไม่ตุยเนี่ยว่า superposition นั่นเองค่ะสถานะที่เราไม่รู้ว่าแมวอยู่หรือตายเราก็เลยมองมันเป็นทั้ง2ค่าได้พร้อมๆกันจนกว่าเราจะเปิดกล่องเพื่อดูผลลัพธ์ค่ะเช่นเดียวกันกับสถานะของอนุภาคควอนตัมนะคะก็จะมี2สถานะเช่นเดียวกันคือเป็นการหมุนขึ้นหรือหมุนลงนั่นเองค่ะคุณเชอร์โลดิงเจอร์นะคะใช้การทดลองนี้ในการอธิบายพฤติกรรมของอนุภาคควอนตัมตามหลักการตีความแบบโคเพนเฮเกนโดยเอามาเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าถ้ามันเกิดขึ้นในโลกของสสารขนาดใหญ่อย่างน้องแมวมันจะมีพฤติกรรมอย่างไรซึ่งมันบ้าบอมากเลยใช่ไหมคะเชอร์ลองอธิบายเทียบกันให้ดูแบบจะได้เห็นภาพกันมากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ1อนุภาคควอนตัมเนี่ยจะมี2ความเป็นไปได้คือไม่หมุนขึ้นก็หมุนลงถูกต้องไหมคะซึ่งธรรมชาติของอนุภาคควอนตัมที่เราถือว่าเป็นตามปกติเนี่ยอนุภาคนั้นจะมีค่าเท่ากับสถานะของกล่องน้องแมวที่ยังคงปิดอยู่หรือมีค่าเป็นทั้งหมุนขึ้นและหมุนลงพร้อมๆกันนั่นเองค่ะเราไม่รู้ว่าข้างในกล่องเป็นยังไงเราเลยรู้แค่ว่าเขาต้องหมุนขึ้นหรือหมุนลงสักอย่างหนึ่งนี่แหละจนกระทั่งเราทำการวัดค่าของมันแบบเดียวกันกับตอนที่เราเปิดกล่องน้องแมวออกมาเพื่อดูผลลัพธ์การวัดค่าคือการเปิดกล่องเพื่อดูผลลัพธ์นั่นเองค่ะสถานะของน้องแมวถึงจะโชว์ให้เราเห็นว่าน้องแมวอยู่หรือน้องแมวตุยเช่นเดียวกันกับอนุภาคควอนตัมก็จะแสดงตัวว่าฉันหมุนขึ้นหรือหมุนลงอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นกันค่ะซึ่งเป็นการบังคับให้ระบบเลือกแสดงค่าใดค่าหนึ่งบนความน่าจะเป็นแบบ 50-50 นั่นเองค่ะสถานะปกติของอนุภาคควอนตัมหรือเท่ากับกล่องน้องแมวที่ปิดอยู่เนี่ยมีสิทธิ์เป็นค่าไหนก็ได้แบบสุ่มการวัดค่าของอนุภาคควอนตัมก็เป็นการเปิดกล่องน้องแมวบังคับให้เป็นการเลือกค่าใดค่าหนึ่งของอนุภาคควอนตัมนั่นเองค่ะซึ่งการสุ่มณที่นี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ใช้อธิบายตำแหน่งของอนุภาคควอนตัม
ปกติโลกของเราทุกสสารประกอบขึ้นมาจากโมเลกุลใช่ไหมคะโมเลกุลก็ประกอบขึ้นมาจากอะตอมไม่ว่าสถานะของสสารเป็นอะไรของแข็งของเหลวแก๊สอะตอมที่เราเข้าใจก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสสารแล้วเราก็มองว่ามันเป็นอนุภาคหนึ่งหรือเป็นจุดหนึ่งที่มีตำแหน่งแต่ความจริงแล้วธรรมชาติของอะตอมกลับมีนิสัยที่ไม่เหมือนอนุภาคที่เป็นจุดเพียงอย่างเดียวฮะคืออะไรมันกลับมีนิสัยเหมือนกับคลื่นด้วยค่ะเอ๊ะแบบนี้แปลว่าทุกสสารในโลกนี้ประกอบมาจากคลื่นเหรอเรามองไม่เห็นคลื่นไม่ใช่เหรอเราจับคลื่นไม่ได้ไม่ใช่เหรอนี่แหละค่ะที่เป็นอีกหนึ่งแฟกต์ที่น่าทึ่งของการศึกษาโลกของควอนตัมเข้าไปอีกนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราค้นพบคือจริงๆแล้วอนุภาคมีพฤติกรรมเหมือนคลื่นด้วยแปลกประหลาดขนาดไหนเดี๋ยวนะแปลว่าฉันเป็นคลื่นเหรอฉันเป็นอะตอมเป็นอนุภาคที่มีพฤติกรรมเหมือนคลื่นอย่างที่เชอเล่าไปนะคะตอนต้นรายการว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องของการอธิบายโลกในเวอร์ชันที่เราเข้าใจมากที่สุดณเวลานั้นจนกว่าจะมีการพิสูจน์เรื่องขึ้นมาใหม่หรือเรื่องอื่นๆซึ่งทฤษฎีนี้มีการพิสูจน์ขึ้นมาแล้วจริงๆค่ะว่าอะตอมนั้นเป็นทั้งอนุภาคและคลื่นในเวลาเดียวกันค่ะโดยการทดลองนี้นะคะเรียกว่า Double Slit Experiment หรือการทดลองแบบสลิตคู่ของโทมัสยังค่ะการทดลองนี้ตอนแรกมีความตั้งใจจะพิสูจน์ให้เห็นว่าแสงนั้นมีพฤติกรรมเหมือนคลื่นก่อนอื่นเลยนะคะลองนึกภาพตามเชอร์อีกครั้งนะคะว่าเชอร์มีปืนฉีดน้ำที่บรรจุน้ำที่เป็นสีลงไปเนี่ยแล้วยิงแบบสเปรย์ปุ๊บผ่านกำแพงที่มีช่องเล็กๆ2ช่องทุกคนคิดว่าฉากด้านหลังจะมีร่องรอยเป็นสีแบบไหนคะควรจะเป็นแบบเดียวกับช่องบนกำแพงใช่ไหมรูปทรงเดียวกันหรือขนาดเดียวกันเลยถูกไหมคะแล้วถ้าเชอร์เปลี่ยนจากปืนฉีดน้ำไปเป็นแหล่งกำเนิดแสงล่ะเช่นไฟฉายร่องรอยของด้านหลังที่ฉากจะเป็นอย่างไรควรเป็นเส้นๆใช่ไหมนะทุกคนเข้าใจว่าแสงเดินทางเป็นเส้นตรงร่องรอยของแสงที่กำแพงด้านหลังก็เลยควรจะออกมาเป็นแบบเดียวกันกับตัวช่องถูกไหมคะแต่ผลการทดลองนี้กลับออกมาเป็นแบบนี้ค่ะนี่คือภาพจริงของแสงที่เดินทางผ่านกำแพงที่มีช่อง2ช่องนะคะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้กันนะสิ่งนี้คือ interference pattern นั่นเองค่ะหรือเรียกว่าริ้วแทรกสอด interference pattern เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้จากคุณสมบัติของการเป็นคลื่นเท่านั้นเกิดขึ้นจากการที่คลื่นผ่านช่อง2ช่องและกระจายตัวออกเป็น2คลื่นและเกิดการทับซ้อนกันหรือ interfere กันนั่นเองลองนึกภาพตามอีกครั้งนะคะว่าถ้าเชอร์มีก้อนหิน2ก้อนและเชอร์ปล่อยก้อนหิน2ก้อนนี้ลงในบ่อน้ำพร้อมๆกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือคลื่นที่ขยายวงออกไปเรื่อยๆในวงกว้างจากจุด2จุดพร้อมๆกันซึ่งจุดที่คลื่นมาชนกันก็คือจุดที่อินเทอร์เฟียร์กันนี่แหละค่ะเป็นจุดที่เกิดริ้วแทรกสอดค่ะนักวิทยาศาสตร์นะคะจึงสงสัยกันต่อค่ะว่าแล้วแบบนี้ถ้าเราไม่เอาแสงที่เป็นอนุภาคโฟตอนไปยิงผ่านช่อง2ช่องล่ะเราลองเอาอนุภาคอิเล็กตรอนที่เมื่อก่อนเรามั่นใจว่ามันเป็นอนุภาคเนี่ยไปยิงแทนผลลัพธ์ยังจะออกมาเป็นเหมือนกันอยู่หรือเปล่าอนุภาคโฟตอนกับอิเล็กตรอนคนละตัวแล้วนะคะสรุปว่าได้ผลออกมาเหมือนกันเลยค่ะภายหลังนะคะมีการนำเอาอิเล็กตรอนไปทดลองนะคะด้วยรูปแบบของการทดลองแบบเดียวกันมีผลลัพธ์ออกมาเป็นริ้วแทรกซ้อนเหมือนกันเลยก็แปลได้ว่าแม้แต่อนุภาคอิเล็กตรอนที่เราเคยเข้าใจว่ามันเป็นอนุภาคแน่ๆเนี่ยยังมีคุณสมบัติแบบคลื่นด้วยเช่นกันในโลกของสสารขนาดใหญ่นะคะถ้าเชอวางขวดน้ำไว้ตรงนี้ไม่ว่าเชอจะหันไปทางไหนขวดน้ำของเชอก็ยังคงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าทุกครั้งนะคะที่เชอหันไปมองทางอื่นเจ้าขวดน้ำเนี่ยเหมือนจะแอบแยกออกเป็น2ขวดแล้วพอเชอหันกลับมามองมันก็รวมกลับมาเป็นขวดเดียวแบบนี้ทุกที่เลยก็คงจะรู้สึกแบบเฮ้ยผีหลอกหรือเปล่าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งนี้แกควรจะอยู่แค่ที่เดิมที่เดียวไม่ใช่หรอนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์นะคะงงกันเป็นไก่ตาแตกตอนที่ค้นพบหรือเจอพฤติกรรมนี้นะคะเพราะว่าพฤติกรรมนี้นะคะเป็นพฤติกรรมโดยปกติของอนุภาคในระดับสเกลควอนตัมค่ะกล่าวอย่างง่ายก็คืออนุภาคนะคะมันรู้ตัวว่าเราแอบมองอยู่ค่ะทุกครั้งที่เราทำการวัดค่ามันก็จะแสดงผลตัวเองเป็นอนุภาคในทันทีให้เรามองเห็นและในขณะที่เราไม่ได้มองมันก็จะมีพฤติกรรมหรือคุณสมบัติเป็นแบบคลื่นค่ะฉันมองแกอยู่นะ
นั่นเลยเป็นสาเหตุนะคะที่เมื่อก่อนเมื่อเราพยายามมองหาเจ้าอนุภาคต่างๆเนี่ยอย่างอิเล็กตรอนหรืออะไรก็ตามเราก็จะเห็นว่ามันเป็นอนุภาคนะคะมันมีตัวตนอยู่ตรงนั้นตลอดเวลามันไม่ได้มีคุณสมบัติแบบคลื่นเลยจนเรามาเจอการทดลองที่เป็น double slit experiment นะคะแล้วเราก็ถึงมารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอนุภาคเนี่ยมีคุณสมบัติแบบคลื่นด้วยมาลองดูกันนะคะว่านักฟิสิกส์เนี่ยเขาพิสูจน์เรื่องนี้กันยังไงค่ะถ้าเกิดเราเอา double slit experiment มาวัดค่าตลอดเวลาล่ะเราไม่ได้แค่แบบดูมันเปล่าๆเราวัดค่าของ double slit experiment ตรงช่องนั้นเลยเนี่ยรอบนี้นะคะเราจะทำการทดลองยิงอนุภาคโฟตอนผ่านช่องคู่เช่นเดียวกันพร้อมกับทำการวัดที่ช่องทั้งสองไปด้วยเลยพร้อมๆกันเหมือนเป็นการที่เราแอบดูเจ้าอนุภาคอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะผลจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะคือ interference pattern ด้านหลังจะหายไปกลายเป็นร่องรอยแบบ2รอยแทนค่ะกลายเป็นว่าโฟตอนนะคะหรือแสงเนี่ยจะมีคุณสมบัติเหมือนเป็นคลื่นตอนที่เราไม่ได้สังเกตหรือวัดค่าตอนนั้นนะคะและจะกลายเป็นอนุภาคที่เรามองเห็นได้เมื่อเราสังเกตเขาหรือวัดค่าเขาเท่านั้นค่ะนี่มันเป็นอะไรที่บ้าบอมากแกรู้ตัวได้ยังไงเนี่ยอนุภาคควอนตัมรู้ตัวได้อย่างไรว่าถูกจับตามองดูอยู่นะคะและจะแสดงพฤติกรรมแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามองมันหรือเปล่าเราดูมันอยู่หรือเปล่าหรือเราวัดค่ามันอยู่หรือเปล่านั่นเองค่ะนี่แหละค่ะคือความประหลาดนะคะอย่างมากของโลกของควอนตัมค่ะทุกวันนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนหรือว่าทุกคนเลยก็ได้ค่ะเข้าใจว่ากลศาสตร์ในโลกของควอนตัมทำงานอย่างไรแต่ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงทำงานอย่างนั้นค่ะทำไมแกถึงรู้ตัวว่าฉันแอบมองอยู่ล่ะเฮ้ยอธิบายเพิ่มเติมเผื่อใครยังไม่เห็นภาพชัดๆนะคะถ้าเราลองแบ่งรูปแบบการทดลองออกเป็น2แบบคือการทดลอง double slit experiment แบบดั้งเดิมและแบบดัดแปลงแบบดั้งเดิมนะคะเราปล่อยให้อนุภาคควอนตัมทำงานแบบคลื่นเราจึงได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นริ้วแทรกสอดเพราะว่ามันใช้คุณสมบัติของคลื่นนั่นเองเราไม่ได้มีการวัดค่าตอนที่มันผ่านช่องนั้นไปในแบบดัดแปลงนะคะเรามีการวัดค่าอนุภาคควอนตัมตอนที่มันผ่านช่อง2ช่องนั้นอนุภาคควอนตัมเลยถูกบังคับให้ใช้คุณสมบัติแบบอนุภาคเราจึงเห็นผลลัพธ์ออกมาเป็นเส้น2เส้นที่เหมือนกับการใช้สีฉีดเข้าไปค่ะเป็นผลมาจากคุณสมบัติของการเป็นอนุภาคนั่นเองสรุปก็คือหากเราปล่อยให้อนุภาคควอนตัมเป็นไปตามธรรมชาติของมันนะคะไม่ได้บังคับจะวัดค่าของมันตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีนิสัยเหมือนคลื่นค่ะแต่ถ้าหากเราพยายามจะวัดค่าของมันนะคะมันก็จะเป็นอนุภาคให้เรานั่นเองค่ะหากใครยังไม่เข้าใจคอนเซปต์ที่ว่าคลื่นจะเป็นอนุภาคหรืออนุภาคจะเป็นคลื่นได้อย่างไรเนี่ยไม่เป็นไรเลยค่ะเรามาลองดูรูปแบบการอธิบายแบบนี้กันค่ะนี่คือรูปของคลื่นหรือ wave function หรือการอธิบายอนุภาคควอนตัมทางคณิตศาสตร์ค่ะลองนึกภาพตามอีกครั้งนะคะว่านี่คือมิติลับที่เรามองไม่เห็นและนี่คือมิติที่เรามองเห็นได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือคลื่นเหล่านี้นะคะจะบ่งบอกความน่าจะเป็นที่อนุภาคจะดำรงตำแหน่งอยู่จนกระทั่งเราวัดค่าของมันซึ่งเชออยากให้มองมันเป็นแค่กราฟทางคณิตศาสตร์เลยค่ะไม่ต้องพยายามทำความเข้าใจว่าหน้าตาตอนที่มันเป็นคลื่นมันจะเป็นยังไงทฤษฎีนี้นะคะเรียกว่า Copenhagen interpretation หรือการตีความแบบ Copenhagen กล่าวก็คือเราจะไม่สามารถทราบตำแหน่งของอนุภาคได้เลยจนกระทั่งเราวัดค่าของมันถึงจะเลือกเอาจุดใดจุดหนึ่งในเส้นคลื่นนี้เป็นตำแหน่งของมันให้เราเห็นค่ะซึ่งตำแหน่งของอนุภาคนะคะจะมีความน่าจะเป็นที่จะอยู่ตรงไหนก็ได้ในคลื่นนี้ค่ะอาจจะตรงนี้ก็ได้อาจจะตรงนี้ก็ได้แต่ว่าจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่มีความเป็นไปได้ที่มากที่สุดที่จะเจออนุภาคและจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่มีความเป็นไปได้น้อยที่สุดค่ะถ้าเกิดตีความกันแบบนี้นะคะก็จะไม่ต้องพยายามเข้าใจว่าอนุภาคควอนตัมมันเป็นคลื่นได้ยังไงเพราะจริงๆแล้วตัวอนุภาคไม่ได้มีหน้าตาเป็นคลื่นจริงๆนั่นเองเป็นการอธิบายทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะคะแต่เดี๋ยวก่อนเชื่อมันลองคิดดูอีกทีแม้แต่อิเล็กตรอนเองก็ยังมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วอนุภาคอื่นๆล่ะถ้าอย่างนั้นจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุดเหรอสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุดของเรามีคุณสมบัติเป็นคลื่นแปลว่าทุกอย่างในจักรวาลนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากคลื่นหรือความน่าจะเป็นอย่างนั้นเหรอทำไมความน่าจะเป็นมันไม่มีตัวตนเนี่ยมันเป็นความน่าจะเป็นจึงเป็นพื้นฐานของทุกอย่างในจักรวาลนี้ล่ะใช่แล้วค่ะทุกอนุภาคในจักรวาลเป็นแบบนี้หมดเลยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยออกมาเถียงกับการวิจัยนี้เลยนะคะว่าGod doesn't play dice with the universe
หรือพระเจ้าไม่ได้ทอยลูกเต๋าเล่นกับจักรวาลหรอกนะเพราะพฤติกรรมของอนุภาคควอนตัมนะคะค่อนข้างขัดกับฟิสิกส์ในรูปแบบเก่าที่เราเข้าใจอย่างมากที่ว่าหากเรารู้ตัวแปรทุกอย่างเราควรที่จะสามารถคำนวณผลลัพธ์ออกมาได้อย่างแน่นอนใช่ไหมคะแต่ในโลกของฟิสิกส์ควอนตัมนั้นนะคะในระดับเล็กกว่าอะตอมเนี่ยกลับมีตัวแปรที่เป็นแบบสุ่มอยู่บนพื้นฐานความน่าจะเป็นซะอย่างนั้นทำให้ค่าของผลลัพธ์ไม่นิ่งจนกว่าที่เราจะวัดค่ามันณตอนนั้นค่ะนี่คือเรื่องอะไรกันเนี่ยซึ่งเจ้าตัวธาตุกัมมันตรังสีที่มีสิทธิ์สลายตัวอยู่ที่ 50% นะคะก็คือตัวแปรแบบสุ่มที่คุณเชโรดิงเจอร์เนี่ยพยายามจะสื่อให้เราเข้าใจนั่นเองค่ะความน่าสนใจของโลกควอนตัมอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของ entanglement หรือการพัวพันเชิงควอนตัมค่ะสมมุติว่าเชอซื้อกล่องสุ่มมา2กล่องกล่องหนึ่งจะเป็นอาร์ทอยตัวสีแดงอีกกล่องหนึ่งจะเป็นอาร์ทอยตัวสีน้ำเงินทั้ง2กล่องนะคะมีหน้าตาภายนอกเหมือนกันหมดเลยหลังจากนั้นเชอเอากล่องหนึ่งให้กับเพื่อนไปค่ะแล้วต่างคนต่างก็มีกันอยู่คนละ1กล่องแปลว่าหากเชอกลับบ้านไปแล้วลองเปิดกล่องที่อยู่กับเชอดูเนี่ยมันออกมาเป็นสีแดงหมายความว่าเชอจะสามารถรู้ได้เลยทันทีณตอนนั้นโดยที่ไม่ต้องโทรหาเพื่อนเลยเนี่ยว่ากล่องของเพื่อนที่เชอให้ไปนะคะเป็นสีน้ำเงินอย่างแน่นอนสิ่งนี้แหละค่ะคือความเจ๋งของ entanglement หรือการพัวพันเชิงควอนตัมเมื่อกี้ยกตัวอย่างในเคสของกล่องสุ่มไปแล้วนะคะเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพแบบเดียวกันและเข้าใจกันมากขึ้นนะคะซึ่งตามกฎของฟิสิกส์ควอนตัมนั้นนะคะ1อนุภาคจะมี2ค่าความเป็นไปได้อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะนั่นก็คือรูปแบบของการ spin up และ spin down เช่นเดียวกันกับกล่องสุ่มแดงและกล่องสุ่มน้ำเงินนั่นเองค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของควอนตัมคือเราสามารถที่จะเอาอนุภาคมาผูกไว้ด้วยกันโดยที่เชอเอาอนุภาคที่1และอนุภาคที่2มาพัวพันกันในระดับควอนตัมแล้วเชอก็ยืด2อนุภาคนี้ให้ห่างออกกันสัก 2.5 ล้านปีแสงไกลแบบไกลพูนเลยแล้วสมมุติว่าเชอวัดค่าอนุภาคที่1ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น spin up นั่นก็แปลว่าอนุภาคที่2ที่อยู่ห่างไกลมากเนี่ยจะเป็น spin down อย่างแน่นอนคือเมื่อเราทำการวัดค่าของอนุภาคที่1เนี่ยเราจะสามารถรับรู้ค่าของอนุภาคที่2ได้แบบทันทีแม้ว่าจะอยู่ห่างออกไป 2.5 ล้านปีแสงก็ตามค่ะเหมือนกับตอนที่เชอเปิดกล่องสุ่มของตัวเองเจออาร์ทอยสีแดงแล้วรู้ได้ทันทีเลยว่าเพื่อนเนี่ยจะได้สีน้ำเงินแน่นอนค่ะนี่คือกฎพื้นฐานของกลศาสตร์ควอนตัมเลยนะคะค่าของอนุภาคทั้ง2ที่พัวพันกันจะมีค่าตรงข้ามกันเสมอหากถูกวัดค่านี่มันเรารู้ได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องสื่อสารกันเลยหรอนี่มันเร็วกว่าแสงนะคะเป็นการติดต่อที่เร็วมากต่อให้จะห่างไกลกันแค่ไหนระบบของควอนตัมก็จะทำงานแบบนี้ตลอดค่ะโดยไม่สนว่าระยะทางที่ว่าเนี่ยจะไกลขนาดไหนซึ่งเราก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้นะคะว่าไอ้เจ้าอนุภาคที่1และอนุภาคที่2เนี่ยมันสื่อสารกันได้ยังไงแกรู้ได้ยังไงว่าแกเป็นขึ้นแต่ฉันก็เลยต้องเป็นลงอ่ะแต่รู้แค่ว่าระบบของควอนตัมบังคับให้ค่าของมันตรงกันข้ามกันตลอดค่ะแต่เชื่อรู้นะคะว่าทุกคนกำลังคิดอะไรเพราะนักวิทยาศาสตร์หลายคนก็ลองคิดแล้วค่ะว่าถ้าเกิดเรานำไปประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีการสื่อสารล่ะมันจะเป็นการสื่อสารที่รวดเร็วมากแน่ๆยิ่งในยุคนี้นะคะยุค 5G อันนี้มันจะกลายเป็น 20G เลยหรือเปล่านะก็คงต้องบอกนะคะว่าเสียใจด้วยนะคะสิ่งนี้ยังไม่ใช่การสื่อสารหรือการส่งข้อมูลกันค่ะด้วยความที่ว่าอนุภาคเนี่ยสามารถมีคุณสมบัติแบบคลื่นและเจ้าเวฟฟังก์ชันเนี่ยสามารถคลายตัวหรือคืนค่ากลับไปยังสถานะสุ่มหรือสถานะซูเปอร์โพซิชันได้ตลอดค่ะหรือก็คือมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนค่าตัวเองได้ด้วยถ้าเกิดเราวัดใหม่นะคะนั่นแปลว่าถึงแม้ว่าจะวัดค่าและทำนายอีกค่าที่อยู่ปลายทางได้ก็ยังไม่สามารถนำค่านั้นไปใช้งานได้ในด้านของการสื่อสารค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่การส่งข้อมูลไปยังปลายทางมันเป็นเพียงแค่ระบบของควอนตัมบังคับให้เป็นแบบนั้นถ้าเธอขึ้นฉันจะลงแต่ยังไงก็ยังน่าทึ่งอยู่ดีนะคะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนเจ้า2อนุภาคนี้มันสามารถคุยกันได้ข้ามระยะทางที่ไกลแสนไกลมากๆเลยซึ่งมันเป็นแบบทันทีที่เร็วกว่าแสงด้วยซ้ำซึ่งไอน์สไตน์นะคะก็เคยพูดไว้ว่าในจักรวาลนี้ไม่มีอะไรเร็วกว่าแสงได้เอาล่ะค่ะนี่คือความน่าพิศวงของฟิสิกส์ควอนตัมแบบคร่าวๆนั่นเองค่ะก็เป็นการแนะนำนะคะทุกๆคนนะคะเข้าสู่โลกของควอนตัมกันแบบหอมปากหอมคอจริงๆแล้วยังมีอะไรอีกมากมายให้เล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนต้องทึ่งกว่านี้แน่นอนแต่เดี๋ยวจะยาวเกินไปขอเก็บเอาไว้รอบหน้านะคะ แต่
แต่ว่าเรื่องนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าคะแนนความวิทย์ของเรื่องนี้เนี่ยเอาไปเลย10 บิ๊กเกอร์ค่ะประเดิมตอนแรกที่เป็น10 บิ๊กเกอร์มาตั้งมาตรฐานค่าไปเลยว่าเป็นสูงสุดแหละใครที่ชอบวิทยาศาสตร์หนักๆนะคะรอ10 บิ๊กเกอร์ตอนต่อๆไปได้เลยค่ะเล่าจบทีนะคะทีมงานก็ร้องอ๋อเลยบอกว่าอ๋อเข้าใจแล้วเรื่องของควอนตัมแบบซูเปอร์โพซิชันเนี่ยเข้าใจและไม่เข้าใจในเวลาเดียวกันค่ะสรุปว่าเข้าใจไหมนะคะเอาละค่ะมาถึงตรงนี้นะคะหากคุณยังไม่เข้าใจเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์ไม่เป็นไรเลยค่ะอย่างที่ริชาร์ด ไฟแมนนะคะเคยกล่าวเอาไว้ว่า I think I can safely say that nobody understands quantum mechanics ผมคงพูดได้เต็มปากว่าไม่น่าจะมีใครเข้าใจกลศาสตร์ควอนตัมได้ถ่องแท้หรอกเพราะในปัจจุบันนะคะเราเพียงแค่เข้าใจหลักการทำงานของกลศาสตร์ควอนตัมหรือควอนตัมฟิสิกส์เท่านั้นเองแต่ยังไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรมันถึงทำงานแบบนั้นค่ะแกรู้ได้ยังไงว่าฉันกำลังจะแอบมองแกอยู่นะอย่าลืมติดตามนะคะ The Wisdom ด้อมของคนชอบวิทย์ในคลิปต่อไปกับเชอร์ว่าจะหยิบเรื่องอะไรมาเล่าฝากกดไลค์และกดแชร์ BT กันด้วยนะคะ